วัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับดิฉันตูนค่ะและผมโฟกครับค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของปัญหาขยะทางทะเลซึ่งเป็นเรื่องที่ทั่วโลกและอาเซียนเองนะคะให้ความสำคัญเป็นอย่างมากโดยปัญหาขยะทางทะเลนะคะส่วนใหญ่มาจากการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบันค่ะทั้งภาคการเกษตรภาคครัวเรือนหรือภาคอุตสาหกรรมเองนะคะก็มีส่วนร่วมในการก่อให้เกิดปัญหามลภาวะขยะทางทะเลค่ะ ตั้งแต่การอุปโภคบริโภคหรือกิจกรรมต่างๆนะคะก็เป็นการสร้างมลภาวะขยะทะเลเป็นจำนวนมากค่ะแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ของเราเนี่ยได้เข้าไปรบกวนธรรมชาติซึ่งก่อให้เกิดปัญหาและผลกระทบตามมามากมายค่ะและยังส่งผลกระทบต่อบรรดาสัตว์ทะเลอีกด้วยค่ะถูกต้องแล้วล่ะครับคุณตูนซึ่งผลกระทบเหล่านี้นะครับส่งผลต่อทั้งสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กไปจนถึงสิ่งที่มีชีวิตขนาดใหญ่เหมือนกับการที่เศษขยะพวกนี้ได้ไปปกคลุมพื้นผิวส่วนใหญ่ของทะเลทำให้แนวปะการังไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้สัตว์น้ำก็พลอยไม่มีที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารไปด้วยครับอีกทั้งยังจะกินพวกเศษขยะเหล่านี้เข้าไปและก่อให้เกิดอันตรายต่อสัตว์เหล่านั้นอีกด้วยก็เป็นได้ครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับการสะสมของเศษขยะต่างๆในทะเลยังกลายเป็นแหล่งสะสมของสารพิษซึ่งจะถูกดูดซับโดยแพลงก์ตอน ที่เป็นอาหารของสัตว์น้ำส่งผลให้เกิดการสะสมสารพิษผ่านระบบห่วงโซ่อาหารในทะเลจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเรารับประทานเข้าไปนั้นนะครับก็จะเป็นการเอาสารพิษพวกนั้นเนี่ยเข้าสู่ร่างกายตัวเราเองครับค่ะใช่แล้วค่ะและจากกรณีศึกษาของประเทศฟิลิปปินส์นะคะมีรายงานในช่วงปีพศ2518ค่ะว่าประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยติดอันดับ3ของโลกจากการทิ้งขยะพลาสติกลงสู่ทะเลมากที่สุดค่ะซึ่งขยะส่วนใหญ่นะคะมาจากพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งครั้งเดียวค่ะและประเทศฟิลิปปินส์เองนะคะมีระบบการกำจัดขยะที่ไม่เหมาะสมเนื่องจากบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ในฟิลิปปินส์นะคะเป็นพลาสติกที่มีราคาถูกและเป็นที่นิยมจึงส่งผลให้เกิดขยะพลาสติกไหลลงทะเลเป็นจำนวนมากเลยค่ะคุณโฟ ครับผมปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นนะครับไม่เพียงแต่จะกระทบต่อน่านน้ำภายในของประเทศฟิลิปปินส์นะครับแต่ยังเป็นมลภาวะทางทะเลข้ามพรมแดนที่หลายฝ่ายเนี่ยควรจะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรทางทะเลให้ดีขึ้นและสามารถจะดำรงอยู่ต่อไปได้ครับ ค่ะและหลายๆคนนะคะคงจะเคยได้ยินเรื่องแพขยะขนาดใหญ่แปซิฟิกกันมาบ้างแล้วนะคะแพขยะใหญ่แปซิฟิกเนี่ยหรือ Great Pacific Garbage Patch นะคะหรือแพขยะตะวันออกคือ1ใน5แพขยะในมหาสมุทรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะเป็นแหล่งสะสมของขยะทางทะเลจากการเคลื่อนที่ของกระแสลมและกระแสน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือได้พัดพาเอาเศษขยะและชิ้นส่วนพลาสติกมากมายมารวมกองกันไว้นะคะจนกลายเป็นแพขยะขนาดใหญ่บริเวณใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิก ที่ครอบคลุมพื้นที่ราว 1.6 ล้านตารางเมตร มีขนาดประมาณ 3 เท่าของประเทศฝรั่งเศสเลยค่ะคุณโฟกโอ้ my god ใหญ่มากเลยคุณโฟกการประเมินของนักวิทยาศาสตร์นะครับในเทขยะนี้มีชิ้นส่วนและเศษพลาสติกประมาณ 80,000 ตัน หรือว่าเทียบได้กับน้ำหนักของเครื่องบินเจ็ตประมาณ 500 ลำเลยครับคุณตูน โดยกว่า 80%ของขยะทั้งหมดนี้นะครับ เป็นขยะพลาสติกที่มีมาจากกิจกรรมของมนุษย์ และอีก 20%นะครับ เป็นขยะจากเรือประมงและกิจกรรมทางทะเลและขยะนี้นะครับจึงเป็นที่สะสมของขยะหลายชนิด ทั้งอวนตกปลาเก่า เศษเชือก ตะข่ายดักปลา ขวดน้ำพลาสติก รวมถึงลังพลาสติกและตะกร้าอื่นๆอีกด้วยครับ โดยขยะส่วนใหญ่นะครับมีองค์ประกอบของพลาสติกส่งผลให้ขยะเนี่ยไม่จมลงสู่ก้นทะเลอีกทั้งพลาสติกเหล่านี้นะครับยังมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีความคงทนสูงทำให้ขยะเหล่านี้ถูกลมพัดไปกับคลื่นน้ำและกระแสลมในมหาสมุทรซึ่งขยะเหล่านี้นะครับจะถูกย่อยสลายอย่างช้าๆกลายเป็นไมโครพลาสติกนะครับภายใต้แสงอาทิตย์และการกัดกร่อนของคลื่นลมและสิ่งมีชีวิตในทะเลนะครับโดยที่กว่า 70%ของขยะทั้งหมดเนี่ยจะค่อยๆจมลงสู่ก้นทะเลแล้วก็ปนเปื้อนสู่น้ำทะเลต่อไปครับ ค่ะและเพื่อเป็นการหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะจึงทำให้เกิดการร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งหน่วยงานที่ดูแลด้านสิ่งแวดล้อมการนำประเด็นนี้เข้าสู่วาระการประชุมในหลายๆครั้งรวมถึงการจัดทำข้อตกลงและสนธิสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการปัญหาขยะทะเลด้วยค่ะ ครับผมในส่วนของการบริหารจัดการด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในอาเซียนเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2520 ครับโดยอาเซียนเนี่ยได้ริเริ่มโครงการความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมภายใต้ชื่อโครงการอนุภูมิภาคด้านสิ่งแวดล้อมหนึ่งซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติและมีการจัดตั้งคณะผู้เชี่ยวชาญอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังมีการพัฒนาโครงการอย่างต่อเนื่องอีก2โครงการก็คือโครงการอนุภูมิภาคด้านสิ่งแวดล้อม2 ในปีพุทธศักราช 2525 ถึง 2530 และโครงการอนุภูมิภาคด้านสิ่งแวดล้อม 3 ในปีพุทธศักราช 2531 ถึง 2535 ตามลำดับครับ
ค่ะและในปีพ.ศ. 2535นะคะทางคณะผู้เชี่ยวชาญคณะกรรมการอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมได้ถูกยกระดับเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลงานด้านสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการนำเสนอนโยบายและการจัดการสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคอาเซียนตลอดจนส่งเสริมความร่วมมือในด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศสมาชิกและภูมิภาคอื่นๆด้วยค่ะ ครับผมแน่นอนว่าการนำประเด็นนี้เนี่ยครับเข้าสู่วาระการประชุมที่สำคัญในหลายๆครั้งเลยใช่ไหมครับซึ่งการจัดประชุมที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหามลภาวะและขยะทะเลเนี่ยครับมีดังนี้ครับค่ะใช่แล้วค่ะสำหรับการประชุมครั้งแรกนะคะคือการประชุมคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่งครั้งที่20ค่ะเป็นการประชุมที่จัดขึ้นระหว่างวันที่29ถึง30มกราคมพศ2560ค่ะณจังหวัดภูเก็ตของเรานี่เองค่ะคุณโฟกโดยให้ความสำคัญต่อการดำเนินงานตามโครงการหลัก 3R ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะคุณโฟก 3R เนี่ย มี reduce การลด reuse การใช้ซ้ำแล้วก็ recycle การแปรรูปพลาสติกครับค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมีการพัฒนาความร่วมมือเพื่อช่วยลดปัญหาขยะทางทะเลนะคะโดยเฉพาะในอาเซียนเลยค่ะและทั้งความร่วมมือในระดับภูมิภาคด้วยค่ะรวมถึงความร่วมมือกับประเทศคู่เจรจาของอาเซียนอีกด้วยค่ะสุดยอดเลยใช่ไหมคะคุณโฟก ครับผมและในส่วนของข้อตกลงและสนธิสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการปัญหามลภาวะขยะทางทะเลนะคะอย่างแรกเลยก็คือปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยอาเซียนพุทธศักราช 2568 มุ่งหน้าไปด้วยกันค่ะเป็นการรับรองวิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียน พศ 2568 และแผนงานประชาคมอาเซียนทั้ง 3 เสาหลัก นั่นคือการเมืองและความมั่นคง เศรษฐกิจและสังคมวัฒนธรรมค่ะซึ่งถือเป็นการมองภาพรวมของอาเซียนในอีก 10 ปีข้างหน้าค่ะ โดยมีสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหามลภาวะทางขยะทางทะเลมีดังนี้ค่ะ โดยปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรเป็นหนึ่งในปัญหาที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาคมอาเซียนซึ่งในเนื้อหาของปริญญาข้อที่3ถึงข้อที่7ของหัวข้อค1เรื่องการอนุรักษ์และการจัดการความหลากหลายทางชีวภาพและทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนได้กล่าวถึงมาตรการเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาขยะทางทะเลได้ครับ โดยข้อคอนะคะคือการอนุรักษ์และการจัดการความหลากหลายทางชีวภาพและทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนค่ะโดยมีมาตรการเชิงยุทธศาสตร์ดังนี้นะคะโดยข้อ3นะคะเป็นการส่งเสริมความร่วมมือเพื่อปกป้องและฟื้นฟูการใช้สิ่งแวดล้อมในทะเลและชายฝั่งค่ะเป็นการตอบสนองและการจัดการกับความเสี่ยงด้านมลพิษและภัยคุกคามที่เกิดขึ้นต่อระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวทางระบบนิเวศค่ะ และข้อ4นะคะเป็นการรับเอาแนวปฏิบัติที่ดีมาใช้และการพัฒนานโยบายค่ะโดยการจัดการผลกระทบจากโครงการพัฒนาต่างๆที่มีต่อชายฝั่งทะเลและน่านน้ำสากลตลอดจนปัญหาสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศด้วยค่ะ ครับผมข้อ5นะครับการส่งเสริมการพัฒนานโยบายและความสามารถรวมถึงแนวปฏิบัติที่โดดเด่นในด้านของการอนุรักษ์พัฒนาและการบริหารจัดการทะเลพื้นที่ชุ่มน้ำป่าพรุซึ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพข้อ6การส่งเสริมและพัฒนาขีดจำกัดของความสามารถในการทำงานเพื่อช่วยให้มีระบบการจัดการระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนและข้อสุดท้ายข้อที่7ครับเป็นการส่งเสริมด้านความร่วมมือในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่การใช้งานระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนครับครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับการรายงานการจัดประชุมเกี่ยวกับกรณีการแก้ไขปัญหาขยะในอาเซียนน่าเสียดายจริงๆนะครับคุณตูนหมดเวลาลงแล้วจริงค่ะคุณโฟกน่าเสียดายจริงๆเลยนะคะแต่คุณผู้ชมคะยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเพราะเรายังมีช่วงต่อไปอีกนะคะเชิญพบกับคุณกี้และคุณเกมได้เลยค่ะเป็นสำหรับวันครับนี้นะคะในพาร์ทของพวกเรานะคะขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะครับขอบคุณคุณโฟร์และคุณตูนมากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงของการวิเคราะห์ข่าวครับกับผมเกมแล้วก็คุณกี้ครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าปัญหาขยะทางทะเลเนี่ยเป็นเรื่องที่ทั่วโลกอย่างในอาเซียนเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญมากอยู่พอสมควรครับ เหมือนที่ได้รับชมข่าวไปเมื่อสักครู่ครับ ค่ะอย่างที่เห็นใกล้ตัวเลยนะคะเหมือนในกรณีพื้นที่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมพวกนี้ไม่สามารถแก้ไขได้โดยองค์กรใดองค์กรหนึ่งหรือเพียงแค่พื้นที่เดียวอย่างในอาเซียนเองก็มีการวางข้อตกลงและมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหานี้ค่ะแต่ก็ยังคงมีจุดแข็งจุดอ่อนอยู่ในหลายด้านเลยทีเดียวค่ะ
เพราะในมุมมองขององค์กรด้านสิ่งแวดล้อมอื่นๆมองว่าการวางข้อตกลงรวมถึงสนธิสัญญาในการแก้ไขปัญหามลภาวะขยะทางทะเลของอาเซียนยังขาดความเข้มงวดทั้งในเชิงของประสิทธิภาพเรื่องกระบวนการจัดการและวิสัยทัศน์ในการพัฒนาระบบที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับความสามารถในการร่วมมือของสมาชิกอาเซียนค่ะใช่ครับอย่างที่คุณกี้บอกเลยนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยมีการแถลงการจากองค์กรสิ่งแวดล้อมอย่าง Greenpeace นะครับซึ่งมีการวิจารณ์ถึงกรณีของปฏิญญากรุงเทพว่าด้วยการต่อต้านขยะในภูมิภาคอาเซียนนะครับว่ากรอบการปฏิบัติงานในสนธิสัญญาดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เน้นถึงสาเหตุที่เป็นต้นตอของมลพิษพลาสติกจริงๆครับแต่กลับมุ่งเน้นไปที่การกำจัดของเสียมากกว่าการลดจำนวนการผลิตของพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งครับอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าขยะพลาสติกเป็นสาเหตุหลักของปัญหาขยะทางทะเลใช่ไหมคะถูกต้องแล้วครับแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าพลาสติกพวกนี้ยังเป็นปัญหาของการสะสมสารพิษในการสลายตัวเป็นไมโครพลาสติกแล้วยังถูกดูดซับไปในร่างกายของสัตว์ทะเลอีกด้วยครับซึ่งทางGreenpeaceได้กล่าวว่ามลพลาสติกเป็นมลพิษไม่ใช่ปัญหามลภาวะขยะและต้องเน้นการแก้ไขปัญหาตลอดวงจรชีวิตของพลาสติกตั้งแต่การผลิตไปจนถึงเมื่อพลาสติกเนี่ยหมดอายุการใช้งานครับซึ่งข้อจำกัดของกรอบการปฏิบัติงานว่าด้วยการต่อต้านขยะทะเลคือเน้นเพียงการจัดการปลายทางหลังจากมลพิษพลาสติกได้เกิดขึ้นแล้วครับนอกจากนี้นะคะยังมีการวิจารณ์จากองค์กรสิ่งแวดล้อมอื่นๆนะคะว่าถึงแม้จะมีการจัดตั้งโครงการเพื่อสนับสนุนแนวทางในการแก้ไขปัญหามลภาวะขยะทางทะเลภายใต้กรอบความร่วมมือของสมาชิกอาเซียนหลากหลายโครงการแต่ก็ยังคงมีจุดบกพร่องดังเช่นที่องค์กรอื่นๆมองว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความสามารถของรัฐบาลในภูมิภาคอาเซียนนั้นอยู่ในจุดที่สามารถพัฒนานวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาทดแทนการใช้พลาสติกได้แต่กลับไม่มีนโยบายหรือแนวทางแก้ไขดังกล่าวในปฏิญญาหรือข้อตกลงใดๆจึงเป็นที่ถกเถียงกันถึงข้อเสนอแนะค่ะให้อาเซียนเนี่ยมุ่งเน้นให้ความสำคัญเรื่องการลดขยะพลาสติกอย่างจริงจังในที่สุดค่ะใช่แล้วครับสุดท้ายแล้วเนี่ยในแผนงานประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนเนี่ยก็ได้มีกลไกการจัดการปัญหาขยะพลาสติกในทะเลอยู่ในระดับแผนงานหลักของภูมิภาคประจำปีพ.ศ. 2568ครับและแต่แผนงานส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการกำหนดแนวทางการอนุรักษ์และจัดการกับความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งสาระสำคัญของแผนงานดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้มุ่งเน้นถึงการจัดการขยะพลาสติกแบบอื่นๆแม้จะมีการจัดการประชุมอย่างต่อเนื่องในวาระประชุมสำคัญก็ตามครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องขยะพลาสติกในทะเลจะประสบความสำเร็จหรือไม่ค่ะก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับค่ะสำหรับช่วงวิเคราะห์ข่าวในวันนี้ไม่ขอช้างไม่ขอม้าแต่ขอลาไปก่อนกับดิฉันกี้และคุณเกมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าขอบคุณค่ะขอบคุณครับ